สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเอกเจ็ดกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับเราอยู่กับ Retoy Pocket Files เครื่องเกมพกพาสุดแรงระบบ Android หน้าจอ AMOLED จะเป็นยังไงติดตามชมกันได้เลยครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับทางช่องเรานะครับก็ได้มีโอกาสได้รีวิวตัว Retoy Pocket 4 ไปนะครับผมซึ่งเสียงตอบรับจาก Retoy Pocket 4 ในวันนั้นนะครับก็ได้เสียงตอบรับที่ดีประมาณหนึ่งนะต้องบอกอย่างนี้นะครับแต่ว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมีหลายค่ายนะครับที่ออกตัวเครื่องเกมพกพาระบบ Android ออกมาแข่งขันกันนะครับก็ทำให้ Retoy Pocket 4 เนี่ยอาจจะไม่ได้รับเสียงตอบรับที่ดีเท่าที่ควรนักนะครับด้วยของการแข่งขันการตลาดด้วยหรือว่าอะไรด้วยนะครับผมแล้วก็นะครับในช่วงนั้นก็ Retoy Pocket 4 ก็ได้ออกตัวโปรออกมาเนาะนะครับก็จะมีความแรงที่แรงขึ้นระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าในอุตสาหกรรมเครื่องเกม Retro Handheld เนี่ยตอนนี้นะครับได้รับความนิยมกันอย่างมากเลยนะครับผมปีนี้นะครับ Retoy Pocket ก็ได้แก้เกมโดยการออก Retoy Pocket 5 ออกมาซึ่ง Retoy Pocket 5 เนี่ยจะบอกว่าได้รับความสนใจอย่างล้นหลามมากนะครับผมมีคนสนใจมากแล้วรู้สึกว่าตัวเครื่องนี้ก็จะขายดีมากๆด้วยนะครับตัวเครื่องก็มีความแรงนะครับต้องบอกว่าแรงแล้วก็สวยด้วยนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดีกว่านะครับผมก่อนจะแกะกล่องนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับร้าน Keep On Gadget นะครับที่ส่งตัว Retoy Pocket 5 มาให้เราได้รีวิวกันนะครับถ้าใครสนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับเกม Retro Handheld นะครับผมหรือว่าอุปกรณ์เกมมิ่งต่างๆนะครับสามารถเข้าไปสั่งจากร้าน Keep On Gadget ได้ที่ description ได้เลยนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดีกว่านะครับกล่องของ Retoy Pocket 5 นะครับจะไม่แตกต่างจาก Retoy Pocket 4 สักเท่าไหร่นะครับผมของ Retoy Pocket 5 เนี่ยก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะครับกล่องสีขาวๆนะครับด้านบนก็จะมีลายกระจุกกระจิกนะครับเป็นรูปดาบบ้างรูปอะไรบ้างนะครับเป็นลายน่ารักนะครับแล้วก็เขียนคำว่า Retoy Pocket นะครับกล่องเนี่ยก็น่าเปิดมากนะครับตัวของเขาจะทำเป็นกล่องแบบแข็งนะครับผมเวลาเปิดนะครับก็จะเป็นแถบแม่เหล็กอย่างนี้นะครับเปิดออกมาปั๊บนะครับก็จะเจอตัวบุโฟมนะครับผมแน่นอนครับว่าตัวบุโฟมที่เครื่องเกม Retro Handheld ที่ไหนเขาก็มีให้เพื่อกันกระแทกเนาะนะครับเราก็เอาออกมานะครับเราก็จะกันกระแทกในส่วนของอนาล็อกในส่วนของปุ่มต่างๆนะครับแล้วข้างในนะครับก็จะมีตัวเครื่องนะครับอยู่ในถุงเดี๋ยวเราเข้ามาแกะกันนะครับด้านในอีกนะครับก็จะมีคู่มือการใช้งานของ Retoy Pocket 5 นะครับผมซึ่งก็จะมีการบอก layout นะครับบอกฟังก์ชันต่างๆแล้วก็บอก system นะครับตัวนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วด้านล่างนะครับก็จะมีตัวสาย USB Type C มาให้นะครับเป็นตัวสลักคำว่า Retoy Pocket ไว้นะครับซึ่งตัวสายนี้ก็จะทำให้ได้รู้ว่าตัวนี้ก็คือเป็นตัวสายของ Retoy Pocket สามารถโอนถ่ายข้อมูลได้สามารถเอาไปชาร์จได้นะครับก็จะไม่มีอะแดปเตอร์แถมให้นะครับตัวนี้ของในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมซื้อจากร้าน Keep On Gadget นะครับก็จะได้ของแถมเพิ่มนะครับก็จะเป็นฟิล์มกันรอยนะครับเป็นฟิล์มกันรอยกระจกนะครับที่ขอบมันเต็มไปถึงปุ่มเลยนะแล้วก็จะมีเคสนะครับเคสแข็งเป็นกระเป๋าเก็บให้นะครับผมถ้าสั่งซื้อจากร้าน Keep On Gadget นะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันดีกว่านะครับผมตัวเครื่องเป็นยังไงน้อนะครับตัวเครื่องจะเป็นอย่างนี้นะครับจากคลิปพรีวิวที่เราเคยพรีวิวเนาะว่าตัวเครื่องเนี่ยจะคล้ายๆตัวเครื่อง PS Vita นะครับเดี๋ยวเราจะเอา PS Vita มาเทียบด้วยนะครับโอเคนะครับเรามาว่ากันที่สเปคของตัวเครื่องของ Retoy Pocket 5 กันก่อนสเปคของ Retoy Pocket 5 นะครับจะมีหน้าจอ 5.5 นิ้วนะครับเป็นจอชนิด AMOLED นะครับผมหน้าจอเนี่ยความละเอียดจะอยู่ที่ 1080p นะครับแล้วก็ให้ FPS เป็น60 fps นะครับส่วน CPU นะครับเขาจะใช้ Snapdragon 865 นะครับผมเป็น Cortex A77 นะครับความเร็ว 2.8 GHz จำนวน 1 ตัวนะครับผมแล้วก็เป็น Cortex A77 นะครับความเร็ว 2.4 GHz จำนวน 3 ตัวแล้วก็ A55 นะครับความเร็ว 1.8 GHz จำนวน 4 ตัวนะครับทั้งหมดเป็น 8 งานเป็น Octa Core นะครับผมในส่วนของ GPU นะครับจะเป็น GPU Adreno 650 นะครับซึ่งมาพร้อมกับชิปเซ็ตตัว Snapdragon 865 นั่นเองนะครับ RAM นะครับก็จะให้มา8 GB นะครับเป็น LPDDR4X นะครับผมจะมีบัสอยู่ที่ 2133 นะครับตัวนี้มีบัส 2133 นะครับแล้วก็ระบบรอยความร้อนของเขานะครับจะให้ Active Cooling มาให้นะครับผมแบตเตอรี่จะอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์อาวร์นะครับอันล็อกนี้จะเป็น Hall Effect นะเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับในเรื่องของบลูทูธจะเป็นเวอร์ชัน 5.1 แล้ว Wi-Fi ก็รองรับเทคโนโลยี Wi-Fi 6 นั่นเอง Storage ในเครื่องมีมาให้ 128 GB นะครับเป็น UFS 3.1 รับรองว่าการโอนถ่ายข้อมูลของคุณเร็วแน่นอนนะครับแล้วก็รองรับการใส่ SD card เพิ่มด้วย
ระบบ OS ที่ให้มาก็จะเป็น Android 13 นะครับนะครับเดี๋ยวเรามาดู layout ตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ layout ตัวเครื่องของ Laptop Pocket 5 เนี่ยจะคล้ายๆตัว PSP นะครับแต่ว่าจะมี Analog 2 ข้างนะครับ Analog ตัวนี้อย่างที่บอกตามสเปคเมื่อกี้จะเป็นตัว 3D Hall Effect Stick นะครับซึ่งตัวนี้สามารถถอดเข้าถอดออกได้นะครับเพราะว่าตัวนี้มันก็จะรองรับการเปลี่ยน Analog ได้นะครับปุ่มด้านบนนะครับจะมีปุ่ม L1 R1 นะครับที่เป็นปุ่ม Mechanical นะครับเสียงให้ feeling กดจะเป็นแบบกึกๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ปุ่ม L2 R2 นะครับเป็นปุ่มทิกเกอร์นะจะมีสปริงเด้งกลับได้นะครับซึ่งจะมีความหน่วงประมาณหนึ่งนะครับต้องบอกว่าจะมีความหน่วงประมาณหนึ่งก็คงจะเป็นแมคคานิกของเขานะครับผมด้านหลังนะครับจะมีกริปจับนะครับตรงนี้จะเป็นผิวด้านนะครับเพื่อให้เหมาะกับอุ้งมือนะแต่ผมว่านะครับถ้าสมมุติว่าอยากให้ถนัดเพิ่มขึ้นนะอาจจะต้องไปหาตัวเคสที่เป็นกริปจับเพิ่มอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าการจับถือเนี่ยผมลองเล่นละบางทีมันก็เมื่อยไปนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะอยู่แค่อุ้งมือประมาณ3นิ้วนี้นะครับประมาณ3นิ้วนี้แล้วก็ตัวนิ้วชี้เราจะอยู่ข้างบนนะครับมันจะอยู่แนวนี้นะครับซึ่งมันจะเล็กกว่าปกตินิดนึงแต่ว่าเล่นนานๆเมื่อยไหมก็อาจจะมีเมื่อยบ้างด้านหลังนะครับจะเป็นระบบลอยความร้อนนะครับจะเป็นดูดจากลมจากตัวนี้แล้วก็จะเป่าจากตรงนี้นะครับซึ่งเวลาเครื่องร้อนๆเนี่ยมันก็จะเป่าออกมาได้ดีมากๆเลยปุ่ม ABXY นะครับจะเป็นปุ่มแบบ Nintendo Switch นะครับผมเพราะว่าตัวนี้นะครับตัว X จะอยู่ข้างบนเนาะแล้วก็ตัว Y จะอยู่ตรงนี้แล้วก็ตัว B อยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นแบบ Nintendo Switch นะถ้าเป็นแบบ Xbox มันจะออกแนวแบบ Nixie ตัว Flixie เนี่ยครับจะเป็นตัว Y อยู่ด้านบนนะครับแล้วก็คือ layout ตัวนี้จะใช้กับ Nintendo Switch นะครับปุ่มกด ABXY เนี่ยเป็นปุ่มกดที่นุ่มๆนะครับปุ่มกดง่ายๆนะครับแม้ปุ่มมันจะเล็กลงไปนิดนึงนะครับแต่การกดก็ค่อนข้างจะทำได้ดีนะครับสบายๆแล้วก็เด้งกับสู้มือได้ดีนะครับในส่วนของ D-pad นะครับก็เป็นปุ่มแบบกึกๆนะครับซึ่งตัวนี้ก็กดง่ายมากนะครับกดง่ายประมาณนึงเลยกดแบบไม่ต้องใช้แรงกดอะไรมากนะครับไม่ได้แข็งเลยนะครับก็ค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับปุ่ม D-pad นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับจะมีปุ่ม Start หรือปุ่ม Option นะครับแล้วก็มีปุ่ม Select อยู่ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นปุ่มเล็กๆด้านบนตรงนี้นะครับผมซึ่งจะสังเกตนะครับว่าตัวหน้าจอ 5.5 นิ้วของเขาเนี่ยจะเป็นแบบกระจกทั้งหน้าจอไปถึงครอบไปถึงปุ่มเลยนะครับผมซึ่งตัวนี้เวลาเราใส่ฟิล์มกันรอยเนี่ยทางร้านคิดวางเขาจะให้ตัวเป็นฟิล์มกระจกแปะลงไปทับปุ่มไปเลยนะครับซึ่งเขาก็จะเว้นในช่วงของปุ่มด้านล่างก็จะมีปุ่มโฮมอยู่นะครับแล้วก็มีปุ่มย้อนกลับอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นสปีกเกอร์นะครับที่เป็นสเตอริโอสปีกเกอร์นะครับตรงนี้ก็มีเสียงออกมาทั้งสองข้างนะครับด้านล่างนะครับก็จะมีพอร์ตชาร์จเป็นพอร์ต Type C นะครับสามารถชาร์จได้นะครับแล้วก็สามารถโอนถ่ายข้อมูลได้ตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะมีแจ็คหูฟัง 3.5 กับตัวใส่ micro SD card เพิ่มได้นะครับผมตัวนี้นะฮะก็โดยสรุปนะครับ layout ตัวเครื่องถือว่าค่อนข้างทำได้สวยมากๆนะครับโดยเฉพาะหน้าจอที่เหมือนจะเป็นซีมเลสเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะฮะก็จะมีไมค์ด้วยนี่ตรงนี้จะมีไมค์ด้วยนะเวลาเราเข้าพวก Discord อะไรอย่างนี้ก็สามารถคุยกับเพื่อนได้นะครับตัวเขาจะมี built in ไมค์มาในตัวนะโอเคนะครับก็ในส่วนของ layout ก็จะประมาณนี้ละกันนะครับก่อนที่เราจะเปิดเครื่องนะครับเดี๋ยวเรามาเทียบขนาดนะครับกับตัว PS Vita กันดีกว่านะครับอันนี้คือ PS Vita นะแล้วก็นี่คือ Laptop Pocket 5 นะครับผมเนี่ยฮะขนาดของ Laptop Pocket 5 จะยาวกว่า PS Vita ประมาณหนึ่งนะครับประมาณนิดนึงนะครับของ PS Vita จะหนากว่า PS Vita จะหนากว่าตัว Laptop Pocket 5 นะครับแล้วก็ตัวหน้าจอนะครับตัว Laptop Pocket 5 จะยาวกว่า Aspect Ratio ที่ยาวกว่าตัว PS Vita นะครับถ้ามาลองเทียบกับ Nintendo Switch กันบ้างนะครับ Nintendo Switch นะครับตัว Laptop Pocket 5 จะเล็กกว่ามากๆนะครับ Nintendo Switch สูงกว่าตัว Laptop Pocket 5 นะครับแล้วตัวความหนาจะใกล้เคียงกันเท่ากับว่าตัวเครื่องเกมเนี่ยถ้าเทียบขนาดนะก็จะเทียบขนาดเป็นPS Vita จะเล็กสุดนะครับแล้วก็ Laptop Pocket 5 ก็จะอยู่กลางๆกึ่งกลางระหว่างNintendo Switch กับ PS Vita นั่นเองนะครับความสูงก็จะประมาณนั้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องกันดีกว่านะครับว่าเปิดเครื่องมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับเมื่อเปิดเครื่องแล้วนะครับการเซตติ้งครั้งแรกนะครับตัวเครื่องจะถามว่าเราจะติดตั้งตัว Emulator ลงไปไหมและจะใช้หน้าจอ Home Launcher เป็นของใครนะครับผมก็จะตอบว่าผมจะเลือกหน้าจอ Home Launcher เป็นของ Android นะแล้วก็ยังให้เขาติดตั้งตัว Emulator ที่เขาเซตมาให้อยู่นะครับซึ่งในนั้นก็จะมี Emulator แบบ 3DS นะครับ PSP นะครับมี Moonlight นะครับมี Dolphin
นะครับมีตัว PS2 มี Steam Link นะครับมี Zeta มีอะไรพวกนี้มี Dark Station คือตัวนี้เขาจะมีมาให้หมดเลยนะครับเราไม่ต้องไปหาโหลดแล้วนะครับแต่เราสามารถโหลดเพิ่มได้นะครับในสำหรับตัว Emulator นะครับผมนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่าของตัวเครื่องกันหน่อยนะครับด้านบนพอปัดลงมานะครับเราก็จะเจอกับว่าตัวนี้เนี่ยเขาเป็นการเชื่อมต่อ Wi-Fi แบบ 5G ได้นะครับรองรับ Wi-Fi 5G แล้วก็ 2.4G นะครับแล้วก็ยังสามารถทำ Dual VLAN Exploration ได้นะครับซึ่งเราสามารถเลือก2เครือข่ายให้ประกบกันนะครับเพื่อให้ตัว Wi-Fi นั้นมีความเสถียรมากขึ้นนะครับสามารถทำ Dual VLAN Exploration ได้นะครับแล้วก็นะครับในตัวนี้เขาจะมีโหมดของเครื่องอยู่นะครับซึ่งตัวโหมดของเครื่องเนี่ยก็จะมีให้มา3โหมดนะครับก็คือ Standard Performance แล้วก็ High Performance นะครับก็จะมีการเรียกประสิทธิภาพของเครื่องขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับอย่าง Performance เนี่ยเขาจะ Optimize ตัวเครื่องให้มีความเสถียรมากขึ้นแต่ส่วน High Performance เนี่ยก็จะแทบจะเป็นฟังก์ชันที่ใช้ความแรงของ CPU ได้ครบถ้วนที่สุดนะครับดังนั้นก็จะกินแบตต่างกันนะครับ Standard นี่ก็ค่อนข้างไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะครับ Performance ก็จะกินแบตขึ้นมาอีกระดับหนึ่งส่วน High Performance ไม่ต้องห่วงเลยนี่คือการซดแบตแล้วก็เรียกฟังก์ชันของเครื่องขึ้นมาแบบเต็มที่นะครับในส่วนของตัวนี้นะครับเขาก็จะมีการเปิดไฟจอยสติ๊กได้นะครับซึ่งตัวนี้ก็สามารถปรับตั้งค่าไฟได้นะครับเพราะว่าไฟของ Analog ก็จะเป็น RGB นะครับสำหรับผมเอาเป็นสีแดงไปละกันนะครับแล้วก็สามารถปรับตั้งค่าความสว่างของไฟได้นะครับได้สูงสุดที่ 100% นะครับซึ่งผมจะตั้งไว้อยู่ประมาณ 50% ไว้ก่อนครับนี่นะฮะโอเคตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของการควบคุมพัดลมระบายความร้อนนะครับซึ่งตัวนี้เราสามารถเลือกได้อยู่ประมาณ3โหมดนะครับนั่นก็คือ Quiet Mode นะครับซึ่งเป็นโหมดเงียบสุดนะครับแล้วก็โหมด Smart แล้วก็โหมด Sport นะครับซึ่งโหมด Sport เนี่ยจะเป็นการเป่าพัดลมให้ตัวเครื่องระบายความร้อนแบบเป็นการฟอร์สเลยคือเขาก็จะดูดอากาศแล้วก็ระบายความร้อน CPU ทันทีนะครับถ้าเราเปิดตัว Sport นะลองเปิดตัว Sport ดูเนี่ยพัดลมก็จะมีการเป่าออกมาเห็นไหมฮะตัวนี้ก็จะมีลมเย็นๆออกมานะครับซึ่งปกติแล้วนะครับถ้าผมเล่นนะผมจะเปิดตัวสมาร์ทนะครับเพราะว่าจะเป็นโหมดออโต้นะครับผมเมื่อไหร่ก็ตามที่เครื่องร้อนเขาก็จะเป่าพัดลมออกมาเองนะครับตัวนี้จะเป็นเลเยอร์ของตัวปุ่ม AVXY นะครับเป็น controller style นะครับผมให้เขาเป็นแบบ Xbox ไว้นะครับซึ่งเราสามารถปรับเปลี่ยนเป็นตัว Retro ได้หรือจะเป็น disconnect ไปเลยก็ได้หรือจะเป็นโหมด Xbox ก็ได้นะครับตัว L2R2 โหมดนะครับเราสามารถเปิดปิดได้นะครับซึ่งเขาจะเป็นเนี่ย L2R2 จะเป็นแบบ analog นะครับหรือจะเป็นแบบดิจิตอลนะครับหรือจะเป็นโบสนะครับตัวนี้จะมีการเปิด Bluetooth ได้นะครับแล้วก็ Screen Recorder ได้นะครับปัดไปนะครับก็จะเป็นโหมด rotation นะครับก็จะให้ตัวเครื่องเนี่ย auto rotation หรือเปล่าซึ่งให้เป็นแนวตั้งก็ได้หรือแนวนอนก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น airplane mode นะครับ do not disturb เรารู้กันอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นการ screen cast ขึ้นหน้าจอใหญ่ได้นะครับเปิด hotspot ก็ได้นะครับผมแล้วก็จะเป็น screenshot เราสามารถกด screenshot ได้แล้วก็ folding icon ก็สามารถทำได้นะครับตัว keep screen on ก็เราสามารถตั้งค่าเปิดหน้าจอไว้ตลอดเวลาโดยไม่ให้เขาปิดแล้วก็ถัดไปนะครับวันนี้จะเป็น force landscape นะก็ force landscape ก็คือการให้เขาหน้าจอแนวนอนตลอดไปนะครับแล้วก็มีแบตเตอรี่เซิร์ฟเวอร์ได้นะครับก็คือมีการเซฟแบตเตอรี่ได้เปิด night mode ก็ได้นะครับแล้วก็เปิด dark theme ก็เปิดได้นะครับ dark theme ก็จะทำให้เครื่องนะครับทำเมนูอะไรต่างๆพวกนี้ให้เป็นสีดำนะครับซึ่งผมจะเปิดไว้อยู่แล้วปกตินะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น color inversion นะครับก็จะเป็นโหมดสำหรับคนที่ภาวะการมองเห็นที่เป็นการมองเห็นสีผิดเพี้ยนนะครับก็สามารถเปิด color inversion ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเปิด location on นะครับซึ่งตัวนี้สามารถเปิด location ได้นะครับแต่ว่าตัว GPS ด้านในเขาจะไม่ได้ built in มานะครับเท่าที่ผมเปิดแมปดูแล้วเนี่ยตัว GPS ยังไม่ทำงานนะครับโอเคนะครับการตั้งค่าของเขาก็จะประมาณนี้นะครับผมในส่วนการตั้งค่าอื่นก็จะเป็นเหมือนระบบ Android ทั่วไปนะครับจะมีการ manage app มีการดู storage มีการตั้งค่าเสียงตั้งค่าตัว display นะครับเหมือน Android ทั่วไปเลยนะครับซึ่งตัวนี้ผมจะไม่ได้ลงลึกในดีเทลตรงนั้นนะครับผมล่ะแล้วก็มาส่วนของตัวการเล่นเกมนะครับเดี๋ยวเรามาลองเล่นเกมกันดีกว่าว่าตัว Retro Pocket Fight เนี่ยเขาเล่นเกมได้ประมาณไหนนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มตัวที่ PSP นะครับตัว PSP นะครับผมจะเริ่มที่เกม God of War Chain of Olympus นะครับซึ่งตัวนี้นะครับผมได้ลองแล้วบอกเลยว่าน่าประทับใจมากๆนะครับนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่าของ God of War Chain of Olympus นะครับว่าการตั้งค่าของเขาเป็นยังไงนะ God of War Chain of Olympus นะครับผมตั้งค่าเป็น Vulkan นะครับผมซึ่งตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนเป็น Oppo GL ได้แล้วก็ Vulkan นะสลับได้นะครับแต่ผมจะตั้งเป็น 4X นะเป็นระดับ 1080p นะครับซึ่งภาพที่ได้มันก็จะคมมาระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเขาจะแสดงผลได้กี่เฟรมนะครับตัวนี้นะครับจะแสดงผลที่ 4X ได้60เฟรมนะครับ
แล้วภาพที่ได้ก็คมกริบเลยผมว่านะครับการตั้งค่าภาพที่มากกว่านี้มันจะทำให้ตัวละครเป็นเหลี่ยมๆมากกว่านี้นะผมว่าตัวนี้ในระดับของ 4X เนี่ยกำลังดีแล้วก็กำลังแบบสวยมากๆนะครับแล้วก็อีมูเลเตอร์เนี่ยทำงานได้ลื่นไหลมากๆนะครับดูภาพที่ได้นะดูดิโอ้โหแสงและเงาคือสวยมากนะครับสำหรับตัว PSP นะครับเอฟเฟกต์มาหมดนะครับคือเล่นได้ลื่นๆเลยนะครับใครที่เอามาซื้อเล่นตัวเครื่อง PSP นะครับบอกเลยว่าตัวนี้ทำงานได้ดีมากๆนะครับนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีมูอื่นกันนะอันนี้คือ PSP นะครับอันนี้เริ่มต้นเลยนะครับเราดู PS2 กันหน่อยนะครับมีคนบอกผมว่านะครับพี่อยากให้โชว์เคส PS2 อย่างเช่นพวกเกม Kamen Rider เช่นพวกเกม Ultraman อะไรอย่างนี้ได้ครับผมจัดให้เลยนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้หลายๆเกมนะครับซึ่งเกมที่จะลองก็จะมีอยู่ประมาณ4เกมนะครับเดี๋ยวเรามาดูเกม Ultraman กันก่อนนะครับเกม Ultraman นะครับที่ผมเลือกมานะครับจะเป็น Ultraman Fighting Evolution 3 นะครับซึ่งเป็นเกม Fighting นะครับผมเดี๋ยวเรามาลองเล่นสู้กับ CPU ดูนะครับดูซิว่าเขาจะแสดงผลได้กี่เฟรมกับ PS2 เกม Ultraman นะครับเนี่ยครับ Ultraman นะครับแสดงผลได้ค่อนข้างดีนะเดี๋ยวเราดูการตั้งค่าเขาก่อนนะตั้งค่ากราฟิกของเกม Ultraman นี้นะครับผมเลือกเป็น 2x นะครับแล้วก็จะเป็น OpenGL นะซึ่งจริงๆแล้วเราสามารถเพิ่มเป็น 4x ได้แน่เลยนะครับลองดูมีเพิ่ม 4x ก็ยัง60เฟรมเรทอยู่นะครับภาพที่ได้ก็คมกว่า 2x แน่นอนนะครับผมนี่เห็นไหมโอ้โหสวยนะครับลื่นด้วยนะฮะ60เฟรมนะครับ 4x PS2 นะครับโอเคนะครับ PS2 เกม Ultraman โอเคแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนเกมกันนะครับผมเกมที่เล่นถัดมานะครับก็จะเป็นเกม Kamen Rider Climax Hero นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการแสดงผลของเขาจะทำได้ดีขนาดไหนนะฮะจริงๆแล้วพวกเกมบันไดเนี่ยผมจะบอกว่ามันจะไม่ค่อยกินสเปคเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยมันแรงพอที่จะเล่นเกมพวกนี้เกม PS2 เนี่ยได้แบบ60เฟรมในระดับปรับความคมเป็น 4x อยู่แล้วมาแล้วนะครับ Kamen Rider Climax Hero นะครับเดี๋ยวเรามาเล่นสู้กันสักตาหนึ่งนะมาสู้กับ Mask Rider Kuga นะครับโอ้โหลื่นมากมาเจอดีเคสหน่อยดีเคสนะฮะมานะครับก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการเล่นเกม Kamen Rider Climax Hero นะครับผมก็ทำให้คุณผู้ชมที่รีเควสต์มาแล้วนะครับเอาล่ะเรามาต่อกันที่เกมต่อไปนะครับส่วนใหญ่นะครับพวกเกมขับรถเนี่ยจะเป็นปัญหากับตัว Emulator PS2 มากนะครับดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูว่าตัว Need for Speed Most Wanted เนี่ยจะรันได้ประมาณไหนถ้าเป็นเกมขับรถนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 30-40 เฟรมนะก็ถามว่าเล่นได้ไหมก็ถือว่าเล่นได้นะครับผมซึ่งจริงๆแล้วการเล่นเกมพวกเกมขับรถนะครับตัวยิ่งเป็น Most Wanted เนี่ยเขาจะเป็นเกมที่ Open World นะครับโหลดฉากทั้งฉากนะมันจะทำให้การเรนเดอร์ภาพเนี่ยได้เฟรมเรทที่น้อยลงกว่าเดิมนะครับแต่ถามว่าเล่นได้ลื่นไหมก็ยังตอบว่าเล่นได้ลื่นมากนะครับตอนนี้นะครับสำหรับ Need for Speed Most Wanted ก็จะประมาณนี้นะครับอีกเกมหนึ่งที่อยากจะเปิดให้ดูนะครับนั่นก็คือเกม Onimusha 3นะครับอันนี้เป็นเกม Onimusha นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็ยังเป็น60เฟรมชิวๆอยู่นะครับนี่นะครับซามโนะสุเกะฟันภาพออกมาคมกริบเลยครับสวยมากนะครับโอเคนะครับโอนิวชาก็ถือว่าทำได้ดีนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเครื่องอื่นกันบ้างดีกว่านะครับเครื่องต่อไปที่จะลองกันนะครับผมก็คือเป็นเครื่อง 3DS นะครับซึ่งมาจากซิต้านี่เองนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมสักเกมหนึ่งนะครับ Mario 3D Land ละกันนะครับนี่คือเกม Mario 3D นะครับจากเครื่อง 3DS นะครับผมอาจจะมีเฟรมกระตุกบ้างนะครับเพราะว่าตัว Emulator เขายังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับแต่ก็เล่นได้นะครับผมนี่เล่นได้อยู่นะครับตัวนี้คุณผู้ชมนะครับสามารถไปโหลด Emu Citra ที่เป็นเวอร์ชันอัปเดตมาได้นะครับซึ่งอาจจะเสถียรกว่านี้แล้วนะครับตัวนี้ยังเป็นเวอร์ชันเก่าอยู่นะนี่นะครับEmu Citra นะครับโอเคอยู่นะผมว่านี่นะครับโอเคนะครับสำหรับ TDS ก็เล่นได้ไม่มีปัญหานะครับใครที่จะลงตัวเกม TDS ก็สามารถเล่นได้นะครับโอเคนะครับเกมถัดมาที่เราจะมาเทสกันนะครับขอเป็น Android เกมบ้างเนาะทางฝั่ง Android เกมนะครับเราจะเล่น Call of Duty Warzone Mobile กันนะครับ
ซึ่งตัวของเกม Call of Duty Warzone Mobile นะครับเขาจะรู้จักเกมแพดของตัวเครื่องอยู่แล้วนะครับดังนั้นเราไม่ต้องเซตปุ่มอะไรเนาะนะครับตัวนี้เราสามารถเข้าเล่นเกมได้เลยนะครับอย่างของผมจะเข้าเกมที่เป็นโหมด Mosh Pit นะครับผมก็สามารถเข้าเล่นได้เลยนะครับเดี๋ยวลองไปดูในเกมกันดีกว่าว่ามันจะลื่นประมาณไหนนะครับ Call of Duty Warzone Mobile ก็กินสเปคค่อนข้างระดับหนึ่งนะฮะนะครับตัวเครื่องนะครับจะมีในส่วนของตัวช่วยนะครับของตัวการเล่นเกมนะตรงนี้ก็จะมีการดูว่า FPS ตอนนี้แสดงผลเท่าไหร่นะครับอุณหภูมิของเครื่องเท่าไหร่ CPU ทำงานเท่าไหร่แล้วก็ Memory RAM ทำงานเท่าไหร่นะครับซึ่งนี้เราสามารถปรับตั้งค่าได้นะครับสามารถกด Live กด Skinning Mapping ได้นะครับแล้วก็เซตปุ่มได้ถ้าในเกมที่ไม่รองรับเนาะนะครับสามารถเดคคอร์ดหน้าจอก็ได้นะครับนี่เป็นไงนะครับ Call of Duty Warzone Mobile นะครับก็ให้เฟรมเรทที่ค่อนข้างดีแล้วก็ให้กราฟิกที่สวยมากนะครับเพราะว่าตัวเครื่องเขาเป็น Android อยู่แล้วดังนั้นเกม Call of Duty Warzone Mobile มาทำเพื่อ Android นะครับดังนั้นการแสดงผลของเกมนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับแล้วก็เล่นได้ลื่นเลยนะครับในส่วนของการปรับตั้งค่าอนาล็อกนะครับอาจจะต้องปรับความไวอีกนิดหน่อยนะครับเราก็ไปสามารถที่ปรับตั้งค่าได้นะครับเพราะว่าอนาล็อกมันจะไวขึ้นหนึ่งนะครับการปรับตั้งค่าอนาล็อกให้มันเหมาะสมต่อการหันหน้าหันซ้ายหันขวานะครับก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะจำเป็นเหมือนกันเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างทำงานได้ลื่นไหลนะครับตัวเกม Android กับ Call of Duty Warzone นะCall of Duty Warzone Mobile ค่อนข้างจะลื่นเลยนะครับเล่นได้สบายๆนะครับถ้าจะไม่ลื่นก็เพราะตัวเกมนั่นแหละนะครับบางทีตัวเกมเขายังโหลดเชดเดอร์ไม่ครบนะดังนั้นไม่เกี่ยวกับเครื่องนะฮะโอเคนะครับCall of Duty Warzone Mobile ก็จะประมาณนี้นะครับเล่นได้ลื่นๆเลยนะครับดังนั้นใครที่เอาไปเล่นเกม Android ก็เหมาะสมนะครับเดี๋ยวเรามาดู PUBG Mobile กันบ้างนะครับ PUBG Mobile นะครับนี่เห็นไหมจะสังเกตว่าผมได้ทำการเซตปุ่มเซตอนาล็อกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งการเรียกฟังก์ชันนี้ก็ง่ายๆนะครับโดยการที่ปัดซ้ายออกมาแล้วก็กด Key Adapter นะครับเราสามารถเซตปุ่มหน้าจอได้นะโดยการเลือกปุ่มนะครับแล้วก็เซตตามนั้นสามารถเซตความหนืดเซตอะไรได้หมดเลยนะครับซึ่งโอเคมากๆนะครับสำหรับการเล่นเกมที่ไม่รองรับจอยสติ๊กนะครับตัวนี้ก็สามารถทำตัวเองให้เป็นจอยสติ๊กได้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกอิมูเลเตอร์หนึ่งที่ค่อนข้างจะสำคัญเหมือนกันนะครับซึ่งผมได้รีวิวในช่องมาแล้วเนาะนะครับนั่นก็คือการเล่นเกม PC นะครับผ่านตัวแอปพลิเคชัน Winlator นะครับเดี๋ยวเรามาดูแอปพลิเคชัน Winlator กันดีกว่านะครับผมนะครับ Winlator นะครับก็สามารถรันตัวเกม PC ได้ค่อนข้างปกตินะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเฟรมเรทที่ได้มันจะเท่าไหร่นะครับข้อจำกัดของ Winlator ตอนนี้มีอยู่อย่างหนึ่งนะครับก็คือเกมที่เราจะเอามาลงในเครื่องนะครับยังได้ไม่ครบทุกเกมนะครับเพราะว่าบางเกมก็รองรับ DirectX 12นะครับซึ่งตัว driver ของ Winlator นะครับยังไม่ซัพพอร์ตตัวนี้นะครับดังนั้นคนที่จะเอามาเล่นเกม PC นะครับอาจจะต้องไปดู compatibility ของ Winlator ก่อนนะครับว่าเขารองรับเกมอะไรบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาโหลดเซฟกันนะครับกับ Tomb Raider นะครับนี้เป็นเกม PC นะครับผมเกมนี้ก็ออกมาค่อนข้างจะสักพักหนึ่งแล้วแต่กราฟิกในเกมก็ค่อนข้างจะโหดเหมือนกันกินสเปคนะครับโดยตัว Pocket Files ก็สามารถทำได้ค่อนข้างดีนะครับผมปรับตัวเครื่องเป็น High Performance ไปเลยนะครับเพื่อให้ตัวเครื่องได้แสดงศักยภาพออกมาได้สูงสุดนะครับเนี่ยก็จะประมาณ 40-30 เฟรมแล้ว40 กลางนะครับก็ถามว่าเล่นได้ไหมนะครับต้องตอบว่าเล่นได้นะครับไม่มีปัญหานะครับนี่นะฮะเสียงกับกราฟิกก็มาครบนะครับการเซตติ้งครับผมจะปรับเป็น normal นะ quality เป็น normal เลยนะครับนะครับถ้าใครอยากจะให้มัน optimize มากกว่านี้อาจจะปรับเป็น low ก็ได้แต่ผมขอปรับเป็น normal ละกันนะครับก็จะประมาณ 40-50 เฟรมถือว่าอยู่ในเครื่อง handheld ถือว่าเล่นได้แล้วนะครับนี่ครับ Tomb Raider นะครับเกม PC เลยนะเนี่ยนะครับเล่นได้ไม่มีปัญหานะครับเราจะข้ามช่วงคัสซีนกันไปนะครับนี่นะครับก็ฉากที่มันกินเครื่องอย่างเช่นฉากฝนตกนะครับเฟรมเรทก็จะดรอปมาเหลือประมาณ30นะครับดังนั้นการเล่นแบบนี้ก็ถือว่าปกตินะครับแม้แต่เครื่องที่เป็น PC เครื่องใหญ่เองก็ยังเฟรมเรทตกนะTomb Raiderก็จะเล่นได้ประมาณนี้นะครับประมาณ40เฟรมนะครับขึ้นไป50บ้างลงมา30บ้างนะครับถือว่าก็ปกตินะครับถือว่าก็เล่นเกม PC ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันอีกเกมนะครับผมกับเกม PC นะอีกเกมที่จะเปิดนะครับนั่นก็คือเกม Dark Souls Remaster นะครับซึ่งจริงๆผมเคยทำในคลิปช็อตไว้แล้วนะว่าเล่นได้ประมาณไหนนะแต่วันนี้จะเปิดรีรันยาวๆให้ดูนะครับว่าเล่นได้ประมาณนี้นะ
เฟรมเรทที่ได้นะครับอยู่ที่ประมาณ30นะครับ30เฟรมถึง40เฟรมนะครับก็ขึ้นอยู่กับเกมที่เราไปเล่นนะครับว่าอย่างที่บอกครับคือ Villator เนี่ยเขาก็ยังเป็น Emulator นะครับที่เป็น Windows นะครับผมซึ่งพวกนี้เกมพวกนี้จะรันผ่านระบบ Windows อยู่แล้วนะครับดังนั้นการเล่นเกมถือว่าประมาณนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับนี่ประมาณ40-30เฟรมนะครับผมว่าก็โอเคนะไม่แย่เลยนะครับฉากที่ไม่ค่อยมียูนิตเยอะๆนะครับก็จะออกมาประมาณ50-60เฟรมได้เลยนะตัวนี้นะครับถือว่าก็รันได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะเล่นได้แบบสมบูรณ์นะครับสำหรับแอป Villator กับตัว Raytor Pocket Files นะครับเราลองไปดูกันดีกว่าว่าพอมีศัตรูแล้วเฟรมเรทมันจะเป็นยังไงนะศัตรูนะครับก็อยู่ประมาณ30นะครับพอมีศัตรูแล้วก็ถือว่าไม่แย่นะโอเคนะครับโอเคนะครับก็ถือว่าเล่นเกม PC ได้นะครับผมก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณเลือกเกมอะไรมาเล่นนะครับมันก็จะมีซัพพอร์ตบางเกมบางเกมก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ในขั้นที่ต้องปรับปรุงกันอยู่นะครับผมสำหรับเกม PC นะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูการรีโมทเพลย์กันดีกว่าว่าตัวเครื่องของ Raytor Pocket Files เนี่ยสามารถรีโมทเพลย์ได้ไหมนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันว่าตัว Raytor Pocket Files เนี่ยเหมาะกับใครนะครับเราจะมารีโมท PC กันนะครับนั่นก็คือเกม Black Myth Wukong นั่นเองนะครับผมก็เล่นกันสักเกมเนาะนะฮะอย่างที่บอกครับว่าตัวแอป OS Link เนี่ยสามารถรีโมท PC ได้นะครับตอนนี้ผมจะไม่รีโมท PC ผ่าน Moonlight นะเพราะว่าตัว NVIDIA App เนี่ยเขาไม่ซัพพอร์ตตัว NVIDIA Shield แล้วนะครับทำให้การเชื่อมต่อกับ Moonlight เนี่ยค่อนข้างจะยุ่งยากกว่าเดิมนะครับแล้ววันไหนจะทำคลิปสอนนะครับว่าการเชื่อมต่อของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราวันนี้เรามารีโมท PC เกมกันก่อนนะครับกับตัว Raytor Pocket Files นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็ถือว่าโอเคนะผมว่าเล่นได้ค่อนข้างลื่นอยู่นะครับนี่นะครับก็ภาพก็จะได้ตามอินเทอร์เน็ตคุณนะครับผมก็คือการจะกระตุกไม่กระตุกก็ขึ้นอยู่อินเทอร์เน็ตคุณเลยนะครับนี่แต่ว่าถ้าที่ผมได้มันก็60เฟรมนะทั้งที่ผมเล่นอยู่นะครับแล้วก็ปุ่มก็มาครบนะสำหรับการรีโมทเพลย์ก็ถือว่าเล่นได้นะครับใครที่เอาเครื่อง Raytor Pocket Files ไปรีโมทเพลย์ก็สามารถทำได้นะครับสู้กับตัวนี้ไปก่อนโอ้ตายเลย โอเคนะครับก็สามารถเล่นรีโมท PC ได้นะครับใครที่มีเกม PC นะครับอย่างเช่น Xbox Pass นะครับหรือว่าพวกเกมแบบ Steam นะครับ Epic Game เล่นได้หมดเลยนะครับสำหรับการรีโมทเพลย์นะครับ Black Myth Wukong นะครับอะไรเงี้ยเล่นได้หมดนะครับผมสำหรับการรีโมทเพลย์นะครับเอาละเรามาสรุปกันนะครับว่า Raytor Pocket Files เนี่ยเหมาะกับใครนะครับ Raytor Pocket Files นะครับก็คือเครื่องเกม Android ที่ค่อนข้างจะทรงพลังมากๆนะครับแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยก็ให้สเปคมาค่อนข้างโหดเหมือนกันนะครับเพราะเป็น Snapdragon 865นะครับดังนั้นตัวนี้จะแรงกว่า855นะครับแต่ก็ยังอาจจะไม่ถึงพวก8 Gen 1 Gen 2แบบ Odin อะไรอย่างเงี้ยยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับแต่ก็พอเพียงกับการเล่นเกม Emulator แล้วก็เกม PC เกม Android แน่นอนนะครับผมในราคาประมาณนี้ผมว่าตัวนี้เนี่ยให้อะไรที่ตอบโจทย์แล้วก็คุ้มค่ามากๆนะครับผมส่วนราคานะครับของ Raytor Pocket Files นะครับจะอยู่ที่ 1390 บาทถ้าซื้อในช่วงที่มีส่วนลดเนี่ยจะได้ราคาประมาณ 8,000-9,000 นะประมาณนั้นเลยนะครับคุณก็ได้เครื่อง Raytor Pocket Files ไปได้แล้วนะครับเครื่องที่มัลติฟังก์ชันขนาดนี้นะครับสามารถเล่นเกมพวก Android แล้วพวกนี้อย่างที่บอกได้เลยนะครับผมแล้วก็ถ้าซื้อกับร้านคลิปออนเขาจะมีของแถมให้ด้วยนั่นก็คือฟิล์มกันรอยกระจกนะครับกับกระเป๋า Raytor Pocket นะครับผมก็ถือว่าโอเคนะผมว่านะครับสำหรับการซื้อเครื่องเล่นเกม Retro Handheld ที่ทำอะไรได้ค่อนข้างเยอะขนาดนี้นะครับผมนะครับเอาไปดูหนังฟังเพลงเนี้ยได้อยู่แล้วนะครับผมหน้าจอเป็น AMOLED ด้วยนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับร้าน Keep On Gadget นะครับที่ส่งตัว Raytor Pocket Files มาให้เราได้รีวิวกันนะครับถ้าใครอยากสั่งซื้อ Raytor Pocket Files นะครับก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ description ได้เลยนะครับหรือว่าถ้าใครอยากจะดูเครื่อง Retro Handheld อื่นๆนะครับหรือว่าตัวอุปกรณ์การเล่นเกมอื่นๆนะครับก็สามารถเข้าไปดูที่ร้าน Keep On Gadget ได้เลยนะครับผมจะแปะลิงก์ใน description ไว้ให้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็จะประมาณนี้แล้วกันสำหรับการรีวิว Raytor Pocket Files นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทาง Gadget ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและถ้าคลิปใหม่เนาะสำหรับวันนี้จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วคนใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ติดตามดีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะครับ